สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับวิธีการดาวน์โหลดนะครับโปรแกรมนะครับหลายคนถามมาว่าโปรแกรม API นี้สามารถซื้อได้ที่ไหนดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะครับจริงๆแล้วโปรแกรมจูนกล่อง ECM ทั้งหลายหรือ CDI เนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อเลยนะครับแต่ที่ท่านจำเป็นที่ต้องซื้อนั่นก็คือเรื่องของสายจูนนะครับในตัวถ้าซื้อสายจูนไปแล้วเนี่ยจะมีแผ่นโปรแกรมแถมไปให้ด้วยนะครับแต่เมื่อมีโปรแกรมใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับหรืออัปเดตกราฟรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราเลยใช้ช่องทางอินเทอร์เน็ตนะครับในการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับวันนี้จะพาไปชมเรื่องของการดาวน์โหลดโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ Antech 2017 กันครับไปชมครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ Chrome นะครับเซิร์ชไปที่บาร์นะครับว่า Antech2017 นะครับจะขึ้นเป็นหน้าเว็บไซต์แบบนี้ครับหลังจากนั้นเข้ามาในเว็บไซต์นะครับในเว็บนี้นะครับเว็บของ Antech นะครับที่ร่วมกับ API นะครับเป็นอีกเว็บหนึ่งที่ใช้สำหรับการทำการดาวน์โหลดโปรแกรมได้นะครับนี้วิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมเนี่ยกดไปที่ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับด้านนี้นะครับจำเป็นที่เราจะต้องสมัครเข้าเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ก่อนนะครับให้เราเลือกว่าเราจะสมัครตัว Facebook หรือว่าใช้ Gmail นะครับในส่วนของผมใช้ Facebook หลังจากเข้าไปสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นทางมุมขวาบนนี่นะครับจะเห็นมุมขวาบนนะครับเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับเป็นออเดอร์ที่เราสั่งซื้อนะครับเพราะว่าในเว็บไซต์นี้ก็มีเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่อยู่เรานะครับที่อยู่ที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะครับ Wallet ก็คือเรื่องกระเป๋าเงินนะครับที่เราเติมไว้แล้วก็ Account ของเรานะครับโอเคทีนี้เมื่อเราเข้ามาในดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับมันก็จะมีอยู่3ไฟล์ให้เลือกนะครับ3ไฟล์ให้เลือก3ไฟล์นี้จะเป็น3ไฟล์ที่มีประโยชน์สำหรับการทำข้อมูลนะครับเผยแผ่ให้กับพี่ช่างนะครับตัวแรกครับเป็นไฟล์และคู่มือนะครับลองเข้าไปดูก็ได้ครับตัวนี้เป็นไฟล์ลิงก์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคู่มือด็อกเตอร์นะครับเป็นลิงก์ไฟล์อัปเดตนะครับเป็นรหัสโค้ดต่างๆตำแหน่งสายไฟการใช้งานด็อกเตอร์สมาร์ทกลาดแล้วก็ขั้นตอนการลงทะเบียนทั้งหมดนี้ครับจะเป็นคู่มือของ API ทั้งหมดนะครับเราใส่ไปในนี้เพื่อให้ท่านเข้ามาค้นหาและดูได้ว่าคู่มือของสินค้าเราแต่ละตัวเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับตัวที่2ครับเป็นโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงในส่วนสุดท้ายถัดมาครับเป็นเรื่องของข้อมูลจักรยานยนต์นะครับเดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูข้อมูลจักรยานยนต์ตัวนี้ที่เราได้ที่ทาง API ได้ทำไว้นะครับเป็นข้อมูลสแตนดาร์ดคร่าวๆนะครับเพื่อที่จะเปิดเข้ามาแล้วจะรู้ว่ารถแต่ละรุ่นนะครับมีข้อมูลทางเทคนิคอะไรแบบไหนบ้างนะครับในข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวเราจะถูกแทรกนะครับแทรกด้วยข้อมูลทางเทคนิคเพิ่มเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเซนเซอร์นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของการต่อปลั๊กนะครับด็อกเตอร์สมาร์ทกลาดอะไรพวกนี้นะครับเพิ่มเข้าไปนะครับถัดมาครับตัวถัดมาคือส่วนที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของโปรแกรม API นะครับตัวกลางครับคลิกเข้าไปเลยครับโปรแกรม API นะครับจะเจออีก3ไฟล์เหมือนกันนะครับนั่นคือ ECM พร้อมกราฟนะครับใครที่ใช้กล่อง ECM เนี่ยก็มาดาวน์โหลดไฟล์ที่ตัวนี้ได้เลยนะครับอันที่2เป็น ECM conversion นะครับพร้อมกราฟนะครับอันที่3คือ CDI พร้อมกราฟในตัวไฟล์โปรแกรมทุกตัวนี่ครับเราจะให้ตัวกราฟ Standard ของตัวกล่องไปอยู่ให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมพร้อมกราฟเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับในตัวนี้ที่เราสาธิตนะครับเราจะใช้ตัวโปรแกรม ECM 9.0 นะครับ High Performance นะครับเข้ามาครับมาเจออยู่3ฟังก์ชันนะครับมีตัว ECM 9.1 ครับ ECM 9.0 ECM 8.9 หรือ ECM เวอร์ชันเก่าก็คือ Honda เวอร์ชัน 6.3 นะครับเป็นตัวเก่าๆรุ่นเก่าๆแล้วครับในหน้านี้ครับเราในอนาคตนะครับเราจะดาวน์โหลดไฟล์หรือดาวน์โหลดโปรแกรมตัวที่ค่อนข้างหายากหรือไม่มีใส่เข้ามาในนี้หรือถ้าเป็นโปรแกรมตัวใหม่เราก็จะใส่ไฟล์ไว้ในตรงนี้แหละครับเพื่อให้สำหรับพี่ๆช่างนะครับในการดาวน์โหลดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในใช้งานกันนะครับไฟล์ที่เราจะดาวน์โหลดวันนี้นะครับก็คือตัว ECM 9.0 ตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นเจอโปรแกรมครับเห็นไหมครับโปรแกรมนะครับดับเบิลคลิกเพื่อทำการดาวน์โหลดครับ
ไฟล์ก็จะดาวน์โหลดนี่ครับมุมขวาด้านซ้ายตัวนี้เห็นไหมครับมุมขวาด้านซ้ายตัวนี้เห็นไหมครับถ้าเราไม่รู้ว่ามันดาวน์โหลดมาอยู่ที่ไหนนะครับให้คลิกที่ลูกศรตรงนี้ครับแล้วก็แสดงโฟลเดอร์ครับหรือโชว์โฟลเดอร์ครับปุ๊บเราจะรู้ว่าเขาถูกเก็บไว้ที่ไหนเห็นไหมครับโอเคหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็เข้ามาที่หน้าตัวเก็บไฟล์นะครับปิดตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับโอเคทีนี้ดับเบิลคลิกไปที่ไฟล์นะครับดับเบิลคลิกไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับจะขึ้นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเห็นไหมครับไฟล์โปรแกรม 9.0 นะครับคลิกเข้าไปครับก็จะเจอรายละเอียดของโปรแกรมนะครับรายละเอียดของโปรแกรมนะครับนั่นก็คือตัวนี้น่าจะเป็นกราฟนะครับเขาเขียนว่ากราฟ 9.0 นะครับคลิกไปที่กราฟ 9.0 ก็จะเป็น Honda Yamaha นะครับเลือกเอาสมมุติเราใส่รถตอนนี้เป็นรถ Honda นะครับคลิกเข้าไปครับ MSX นะครับมีกราฟอะไรบ้างมีกราฟ MSX STD ย่อมาจาก Standard นะครับมีเว็บ 110 นะครับ Standard สเต็ป 3 เหมือนกัน S4 กับ S3 นะครับ STD เหมือนกันนะครับนั่นคือ Standard เหมือนกันถัดมาจะเป็นเว็บ 110 Dream Super Cup นะครับ S3 และ S4 ใส่ได้ด้วยกันได้นะครับเว็บ 125 นะครับก็เช่นเดียวกันนั้นแสดงว่ากราฟทั้ง 3 ตัวนี้คือกราฟ Standard ทั้งหมดนะครับสามารถเอาไว้สำหรับว่าเราไปเจอรถที่ทำการปรับจูนมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับรถเขาสตาร์ทติดไม่ได้หรือเร่งเพี้ยนเนี่ยเราสามารถอัดกราฟพวกนี้ครับกลับเข้าไปในกล่องนะครับแต่จำเป็นที่กล่องจะต้องเป็นกล่องรุ่นเดียวกันสมมุติว่ากราฟนี้เป็นกราฟของECM 9.0 เราก็ต้องใช้กราฟตัวนี้ครับ ECM 9.0 จะเข้าไปนะครับแต่ด้วยเนื่องกราฟเนี่ยครับไม่สามารถทำการเปิดได้นะครับณตอนนี้ดับเบิลคลิกไปก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าในตัวกราฟเขาเนี่ยจะต้องใช้โปรแกรมในการเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปโปรแกรมก่อนนะครับถัดมาครับเรามาติดตั้งโปรแกรมกันก่อนดีกว่าครับคลิกเข้ามาไปที่ไฟล์โปรแกรมนะครับเราจะเห็นว่าตัวโปรแกรมจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเมื่อเราคลิกตัวโปรแกรมเข้าไปเห็นไหมครับมันจะเออร์เลอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับการเออร์เลอร์มาแบบนี้นะครับเขากำลังจะบอกเราว่าเรายังไม่ได้ติดตั้ง Driver Setup นะครับตัว Driver Setup คืออะไร Driver Setup คือตัวที่เอาไว้ Setup ตัวโปรแกรม API ของเราทั้งหมดนะครับนั่นคือพี่สามารถเซตอัพตัวโปรแกรมของเราเนี่ยเมื่อเซตอัพเสร็จแล้วสามารถเปิดโปรแกรม API ได้ทุกตัวเลยไม่จำเป็นต้องมาเซตอัพซ้ำนะครับวิธีการเป็นยังไงไปชมกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนื่องจากตัวโปรแกรมเปิดไม่ได้เห็นไหมครับดับเบิลคลิกไปแล้วเปิดไม่ได้นะครับเราต้องมาทำการเซตอัพก่อนคลิกไปที่ตัวเซตอัพตัวนี้ครับไฟล์เขาจะถามให้เรากด next ครับ next ไปเรื่อยๆเลยครับอันนี้เก็บไว้ที่ไหนตัวโปรแกรมเก็บไว้ที่ไหนนะครับเก็บไว้ที่ไดซีนะครับเราก็กดไปเรื่อยกดไปเรื่อยเลยนะครับหลังจากโหลดเสร็จนะครับหลังจากโหลดเสร็จจะเห็นว่าเรามีโปรแกรมเพิ่มขึ้นมานะครับแต่สังเกตว่าตัวเซตอัพเนี่ยมันเป็นตัวเซตอัพของ 8.9 นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะใช้ก็คือตัว ECM 9.0 นะครับถ้าเราใช้ 9.0 เราก็ต้องใช้ตัวนี้ครับเปิดก็จะเห็นเป็นตารางเพิ่มเข้ามาแล้วแค่นี้เองง่ายๆนะครับโอเคหลังจากเมื่อกี้นะครับที่เราได้ตัวโปรแกรมตัว 9.0 นะครับหรือโปรแกรม High Performance มาแล้วนะครับเราเปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เราจะมีอีกอย่างหนึ่งครับนั่นคือการที่เราจะต้องเชื่อมต่อกับกล่องตัว 9.0 ตัวนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่องของสายจูนนะครับสายจูนมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับสายจูนสั่งซื้อได้กับตัวแทนแล้วก็กับทางบริษัทได้เลยนะครับนี่ครับสายจูนเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สายที่ต่อเข้ากับตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับตัวสายจูนตัวนี้ซื้อมาแล้วเนี่ยแนะนำให้หาตัวข้อของ USB เนี่ยครับมาใส่อีกรอบนึงแล้วก็ใช้เทปพันนะครับแล้วก็หาสาย USB ตัวนั้นต่อเข้าคอมอีกทีหนึ่งนะครับจะดีกว่านะครับพอดีลูกค้าเอาไปใช้แล้วก็ใช้ไปใช้มามันก็จะหักง่ายนะครับในส่วนของหัวตรงนี้นะครับโอเคทีนี้เราต้องมี2อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเวลาเราจะปรับจูนนะครับเราจำเป็นที่ต้องเชื่อมกับตัวรถนะครับเพื่อที่จะเอาไฟ12โวลต์เนี่ยเข้ามาทางปลั๊กนี้นะครับเพื่อเปิดสวิตช์กล่องให้ไฟแดงครับแล้วก็สายของตัวกล่องเนี่ยครับอย่างที่เราแนะนำไปนั่นก็คือตัวนี้จะเป็นตัวกราฟนะครับกราฟเปลี่ยนสวิตช์โหมดนะครับ1-2นะครับอย่างตัวนี้จะเป็นรูคอนเนคเตอร์นะครับรูคอนเนคเตอร์จะมีอยู่4พินนะครับก็เชื่อมต่อกับสายจูนครับตรงนี้ปุ๊บเห็นไหม
เห็นไหมครับง่ายนะครับแล้วก็เอากล่องตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้นะครับไปเสียบกับตัวรถได้เลยนะครับปลั๊กไปเสียบตัวรถได้เลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวสายตัวนี้นะครับเป็น USB นะครับเสียบเข้ากับ USB นะครับตอนนี้ยังจูนไม่ได้นะครับเพราะเราสังเกตมาดูที่โปรแกรมครับโปรแกรมเนี่ยจะขึ้นแสดงแถบด้านล่างเห็นไหมฮะแถบด้านล่างว่าสถานะไม่พบการเชื่อมต่อกล่องนะครับไม่พบการเชื่อมต่อกล่องนั่นแสดงว่าสถานะเราเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อกับกล่องนะครับเราไปทำการเชื่อมต่อครั้งแรกก่อนนะครับเพราะทำไมถึงต้องเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับเชื่อมต่อเพื่อที่จะให้ตัวสายจูนเนี่ยรู้จักกับตัวโปรแกรมก่อนตัวโน้ตบุ๊กก่อนหลังจากนั้นเมื่อรู้จักกันแล้วเนี่ยเสียบพอร์ตกันเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกันแบบอัตโนมัติเลยนะครับหรือออโต้เลยนั่นก็คือเราต้องทำความรู้จักกับมันครั้งแรกก่อนนะครับก็ไปที่ Driver Setup นะครับขั้นตอนแรกคือเสียบตัวนี้เข้ากับ USB ของคอมพิวเตอร์ก่อนครับเมื่อได้ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับจะสังเกตที่ไฟ USB นะครับไฟ USB จะขึ้นแค่ดวงเดียวนะครับก็คือสีแดงดวงเดียวส่วนไฟที่กล่องก็จะขึ้นเห็นไหมครับไฟที่กล่องขึ้นนะครับนี่เห็นไหม LED ก็จะขึ้นนะครับตอนที่เปิดสวิตช์กุญแจของตัวรถแล้วนะครับพอเปิดสวิตช์กุญแจของตัวรถ LED นี้ต้องแสดงสถานะนะครับถ้าไฟตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับถ้าไฟตัวนี้ไม่ขึ้นแสดงว่ากล่องเนี่ยอาจมีปัญหานะครับหรืออาจจะพังได้นะครับอาจจะพังได้เพราะว่าไฟมันไม่เข้ากล่องนะครับพอไฟไม่เข้ากล่องปุ๊บรถก็อาจจะสตาร์ทไม่ติดนะครับอันนี้เป็นสาเหตุเบื้องต้นในการเช็คกล่องเบื้องต้นก่อนนะครับโอเคจะเห็นได้ว่าเราเสียบ USB เข้ากับคอมแล้วเราเสียบต่อตัวสายจูนเข้ากับกล่องแล้วมันจะยังไม่เห็นไหมครับยังไม่ติดเห็นไหมครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการรู้จักกับมันก่อนนะครับทีนี้ให้ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาฮะไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจะมีตัว Driver Setup ตรงนี้อยู่เห็นไหมครับนะครับหลังจากเสียบแล้วเปิดสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการดับเบิลคลิกหน้าตารางนะครับเมื่อเราดับเบิลคลิกไปแล้วหน้าตารางจะขึ้นแบบนี้นะครับนั่นคือตอนนี้เขากำลังทำการเชื่อมต่อนะครับกับ USB เราอยู่นะครับโอเคจริงๆทำซ้ำได้นะครับทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเราดับเบิลคลิกไปที่ Driver Setup นะครับแล้วก็หน้าจอจะขึ้นหน้าดำๆอย่างนี้ครับก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปนะครับสักครู่โอเคเมื่อวิ่งเสร็จแล้วนะครับเมื่อเขาหน้าจอดับลงนะครับเราเข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะครับปิดโปรแกรมนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อกล่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี้เกิดปัญหานะครับว่าตัวนี้ Setup Driver เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ยังไม่เชื่อมต่อนะครับทีนี้เราต้องทำการเซตพอร์ตคอมนะครับเซตพอร์ตคอมคืออะไรนะครับพอร์ตคอมในคอมหรือใน USB นะครับจริงๆแล้วมันมีหลายพอร์ตคอมมากเลยเราจะเซตให้พอร์ตคอมกับตัวโปรแกรมเนี่ยมันตรงกันนะครับขั้นตอนแรกครับไปที่ตัวนี้เลยครับปรับจูนตั้งค่าอื่นๆนะครับแล้วเข้าไปที่ตั้งค่าพอร์ตคอมโปรแกรมนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้ยังไม่มีพอร์ตคอมเชื่อมต่ออยู่เลยนะครับอย่างคอมที่เราจะใช้นะครับนั่นคือคอม1นะครับพอร์ตคอม1นะครับแต่ทั้งที่เนี้ยเราต้องไปดูตัว USB ก่อนนะครับว่าตอนนี้เขาตั้งพอร์ตคอมไว้ที่ตัวไหนนะครับโอเคทีนี้หลังจากได้ตัวโปรแกรมมาแล้วนะครับเราเกิดปัญหาก็ตอนที่มันยังไม่จับคู่นะครับทีนี้วิธีการแก้ปัญหาในตอนจับคู่เนี่ยมันเป็นบางเครื่องเท่านั้นนะครับอย่างบางเครื่องเนี่ยที่จับคู่ได้เลยอัตโนมัติแถบก็จะขึ้นเขียวเลยแต่เครื่องที่ไม่จับคู่อัตโนมัตินะครับเราต้องไปทำการจับคู่ให้มันก่อนครั้งแรกโดยการเซตพอร์ตคอมครับเข้ามาที่ตัวค้นหาตรงนี้ครับนะครับเข้าไปที่ตัวค้นหาเป็นแว่นรูปตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับเขาจะขึ้นว่า device manager นะครับให้เข้าไปที่ device manager นะครับหรือถ้าเป็นตัวภาษาไทยเนี่ยเขาจะชื่อว่าตัวจัดการอุปกรณ์นะครับให้เข้าไปที่ตัวจัดการอุปกรณ์ครับจากนั้นเราจะเห็นว่ามีแถบเยอะแยะมากมายเลยสนใจตัวเดียวครับก็คือเรื่องของพอร์ตคอมนะครับพอร์ตคอมที่เราเสียบ USB นี่แหละครับทีนี้ตอนนี้เราเปลี่ยน community port ทุกอย่างเนี่ยครับเป็นพอร์ต1นะครับแล้วเราสายจูนเราเนี่ยตอนนี้เสียบอยู่ USB serial port com ตัวเนี้ยนะครับตอนเนี้ยในตัวพอร์ตคอมมันเป็นพอร์ต9นะครับเราทำยังไงก็ได้จะเปลี่ยนทางโปรแกรมให้เป็นพอร์ต9ก็ได้นะครับหรือเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นพอร์ต1ก็ได้แต่ด้วยเนื่องตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นพอร์ต1ดูนะครับ
โอเคเปลี่ยนพอร์ตนะครับเราไปพอร์ต setting นะครับแล้วไปที่ advanced นะครับหลังจากนั้นไปเลือกพอร์ต9เนี่ยครับให้เป็นพอร์ต1ครับเข้าพอร์ต1กดโอเคครับใช้นะครับแล้วก็กดตกลงครับนะครับทีนี้ในตัว USB จะเป็นพอร์ต1นะครับเราลองมาปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ดูครับโอเคเขียวแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเชื่อมต่อกับกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อกับกล่องเรียบร้อยจะสังเกตว่าไฟที่ USB นะครับจะเป็นสีนี้ครับจะขึ้นกระพริบ2ดวงนะครับเขียวกับแดงนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วตัวที่กล่องก็จะกระพริบเหมือนกันดูตัวที่กล่องนะครับเห็นไหมครับไฟจะกระพริบเหมือนกันนะครับทีนี้ได้เชื่อมต่ออย่างนี้แล้วแสดงว่าเราสามารถดูดกราฟนะครับในตัวของกล่องนี้ออกมาได้นะครับเราเชื่อมต่อและเรียบร้อยแล้วข้อควรระวังของมันก็คือเมื่อไหร่ที่เราจะถอดโปรแกรมหรือปิดโปรแกรมเนี่ยให้เราปิดโปรแกรมที่หน้าจอของหน้าต่างที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับก่อนดึงสายนะครับเวลาจะดึงสายออกไปรองรถเนี่ยให้ทำการดึงที่ตัวกล่องก่อนนะครับให้ทำการดึงสายเชื่อมต่อที่ตัวกล่องออกนะครับอย่าทำการดึงที่ตัว USB เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อยากเพราะฉะนั้นเราก็ให้ดึงที่ตัวกล่องจะดีกว่านะครับอันนี้ถือว่าโอเคแล้วครับนะครับเป็นการเชื่อมต่อที่โอเคสมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้สีเขียวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโปรแกรม 9.0 นะครับที่เป็นโปรแกรมภาษาไทยซึ่งใครๆก็สามารถลองปรับจูนได้เบื้องต้นนะครับเจอกัน EP หน้าครับขอบคุณครับ